Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, it is now the 5th episode. Ito na nga ho ang pagpapatuloy sa kwento ni Tin, ni Can, at ni A. Dito lang yan sa ACTL or A Chance to Love, the LBC Season 2. Kung maalala nga natin, di ba, nung previous episode, nagkita-kita sila dito di ba? Nagkita-kita sila ni Lemon, ni Tin at saka ni Can, di ba? Na mas nakilala pa. Pero syempre, nakita rin natin dito si Kenkla at saka sino nga ba to? Si Tekno, di ba? Na parang may alam dito si Technique, Oo. Plus, sa nakita nga rin natin, syempre, noong previous episode din, syempre yung pagbangon sa realidad o parang ginising sa realidad, 'di ba, na mga nangyari. Kung saan ito nga ho yung ang tinutukoy ko dito ay si A, 'di ba, regarding the chances. Pero parang ang tanong, papasok nga ba talaga siya dun sa tinatawag na volunteering camp, 'di ba? Nako, magandang katanungan yan. At syempre, nakilala na rin natin dito yung isa pang karakter na bukod kay Tul, ay ito na nga. Dahil nakilala na natin dito si anong pangalan niya nito? Nalimutan ko yung pangalan. Legit. Nalimutan ko, karakter ni S. Oo. Diba? Karakter ni S ito. So, abangan natin, no? Kasi akala ko, masasabi ko talaga Ayaret Pasanay ako sa Ayaret, pasensya na. Simulan na natin ang ating pagre-react. Ito nga ho ang pagpapatuloy ng ACTL, the LBC Season number 2. In 3, 2, and 1, let's play.มันยังไม่กลับอีกอ่ะ ฉันบอกแล้วกูไม่ได้อยากได้แค่คำขอบคุณ บอกเลยนะว่ารอบเนี้ยมึงไม่ได้ถูกหลอกรู้ทันแล้วเว้ยมึงจะแกล้งกู ฉันไม่ได้แกล้ง แล้วมึงต้องการอะไรอ่ะ จีบเลย All smiles. Oh. By the way, we're buffering. อะไรวะแกมึงหาอะไรอยู่วะ หายไปไหนวะเนี่ยไม่มี Oo. Naku, nawalan ka na naman ng gamit. Napakapabaya mo. เฮ้ยมึงเป็นไร O, di ba nawala yung signal natin? Wait lang! Nawala yung signal natin. Tuloy tayo. กูหมดสิ้นแล้ววะ Wala akong naintindihan dun sa pinanood ko. Yan. กูหมดสิ้นแล้ววะ Nako. อะไรนะมึงจะตายแล้วเหรอ Anong nangyari sa ating internet? Tuloy na ba ang kwento natin? Tuloy pala. ทรัพย์สินของกู O diba, hindi ko talaga siya maintindihan, guys. Simulan ulit natin. O, go, push.มันยังไม่กลับอีกอ่ะ ฉันบอกแล้วใช่ไหมกูไม่ได้อยากได้แค่คำขอบคุณ บอกเลยนะว่ารอบเนี้ยมึงไม่ได้
จูบกูหรอกกูรู้ทันแล้วเว้ยมึงจะแกล้งกู ฉันไม่ได้แกล้ง แล้วมึงต้องการอะไรครับ จีบยาย At magiging successful kayong pag-hit on him. Ay, naiwan yung cellphone. Ay, shit. Sunakay ano.หายไปไหนวะ ไอ้แคนมึงหาอะไรอยู่วะ หายไปไหนวะเนี่ยไม่มี เฮ้ยมึงเป็นไร กูหมดสิ้นแล้ววะ อะไรนะมึงจะตายแล้วเหรอ para masaya ka pa. Yung totoo, B. เฮ้ยถ้าเรื่องนั้นน่ะกูว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกก็ชีวิตมึงไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่ ไอ้จ๊อบกูมีนะเว้ยมือถือกูไงแต่ตอนเนี้ยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้กูหาจนกระเป๋าจะแหกแล้วเนี่ยโอ้ยกูยังผ่อน Masaya pa talaga si Job. จะเล่นเกมยังไงวะ แล้วมึงโทรเข้าเครื่องมึงยัง มึงมันฉลาดว่ะ Tapos wala kang load, no? Oh. มีคนรับกับมึง เขาว่าไงวะ แต่เขาบอกว่าเลขใหม่ให้เรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะเดียวกัน Ala! Oh my ทำใจ gosh! ปะวะปิดเครื่องเงี้ย เครื่องไม่โดนทุบก็โดนแงะไปแล้ว ไอ้จ๊อบ กูก็ช่วยมึงคิดอยู่นี่ไง แล้วมึงจำได้ป่ะว่าวันเนี้ยมึงไปไหนมามั่ง Sana maalala mo, บ้า ha? นเราหยิบเล่นอยู่เลย แล้วก็ ไอ้ตินกูจะไปตึกอินเตอร์ เฮ้ย ไอ้แคนแล้วกระเป๋ามึงอะ Oo nga. กูต้องเก็บสินะ โอ้ยมีที่อะไรเยอะแยะเนี่ย Ikaw talaga mag-aalaga ng gamit niya, no? No matter what รู้จักคนชื่อติน happens. ปะตินที่สูงรู้จักคนชื่อตินปะครับตินที่ขาวๆสูงนายรู้จักคนชื่อตินปะพี่สูงอ่ะที่ชอบเดินอย่างเงี้ยรู้จักเลยเหรอขาว Kahit ๆ hindi mo hindi nila kilala yan. จริงๆเลยอ่ะแต่คนนี้อยู่ตึกนี้นะเฮ้ยแต่สูงเลยนะขาวๆอ่ะ Sabi ng mga nandun, parang tanga to. Sino tinutukoy nito, ha? พี่ครับพี่รู้จักคนชื่อตินไหมอ่ะ คนที่ตัวสูงหน้าหล่อๆทำตัวหญิงๆอะนะ ใช่พี่รู้จักด้วยเหรอ รู้จักสิ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะนะ Yun lang. ไม่ต้องทำหน้างั้นเดี๋ยวพี่หาคนในกลุ่มให้ กลุ่มอะไรอะครับ คนหล่อๆอย่างนั้นน่ะ ก็ต้องมีกลุ่มแฟนคลับอยู่หรอปะ Wow! Meron! May fans club! ติ้งขับรถออกไปแล้วอ่ะ Nako. นี่ผมก็อดเจอมาเลยดิ เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเขามีเรียนตอนบ่าย เดี๋ยวเขาขับรถเข้ามาใหม่ เย้พี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะขอบคุณมากครับ Tapos nagka-crush si ate, no? Nako! Sabi na eh. Na-admire ang kakitaan.อยู่ไหนเนี่ยตรงนี้ขอเบอร์ไว้ดีกว่าอีกNako, ayan na.มาทำอะไรตรงนี้ ไอ้ติน
Ay, anak, saan ka nakahawak?คุณสาม นี่มึงไปไหนมามึงรู้ป่าวว่ากูเที่ยวถามหามึงทั้งคณะเลยอะรอมึงตั้งนานแล้วเขาก็บอกว่ามึงจะเข้ามาตอนบ่ายโมงนี่กี่โมงแล้วบ่ายสามแล้วนะเว้ย Sino ba naman kasi ang pabaya, di ba? มีเมื่อไหร่เนี่ย สกปรก Ay, grabe. Grabe siya sa dirty, ไม่สก ha? ปรกหน่อยกูอาบน้ำทุกวันนะเว้ยแค่โสโครกนิดหน่อยเองอะเห็นปะสะอาดแล้ว แล้วนายมาหาฉันเลย ใช่ไม่เห็นโทรศัพท์กูปะ โทรศัพท์นาย ฮะ ก็นายลืมไว้ที่รถฉัน พอดีฉันไม่เห็นตอนเปิดประตูมันก็เลยตก แค่ตอนจากรถสภาพเป็นงี้เหรอมึง 10 ล้อทับอ่ะ 10 ล้อทับ Ay, grabe. Ay, hindi naman totoo. พ่อไม่คิดเลยว่าหนูจะไปไวขนาดนี้พ่อไม่คิดเลยว่าเราได้ใช้เวลาแค่8 เดือน 10 วันกับอีก28 ชั่วโมง วันหนึ่งมีแค่ 24 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ ยุ่ง Oo nga. Ay, nako. Ang batang pabaya laging minamalas. อย่ามายุ่งกูกำลังร้องไห้ไว้อะไรให้ลูกกูอยู่ Wow. Paglulok sa anak mo yan, to. โทรศัพท์ใหม่ ฉันซื้อให้ Oh. ไอตินกูบอกแล้วไงว่าคนอย่างกูอ่ะเอาเงินฟาดหัวไม่ได้อ่ะเงาเก็บไปเลยกูไม่ต้องการ Hindi ba pwedeng matuwa ka na lang? เดี๋ยว Nalalagalo na nga sa'yo. Baka ano mo naman. Napaka-hypocrite mo naman. แทน ฉันทำอะไรผิด ปล่อยกู Saan? ไม่ คุยกันดี Saan? Kon ka ชอบเอาฟาดหัวคนอื่น ๆ ฉันเอาเงินฟาดหัวนายตอนนั้น Ano sabi? ที่มึง Ay, เตือนกู wait lang. Ano sabi? Wait lang. คุยกันดี กูไม่อยากคุยกับคนที่ชอบเอาเงินฟาดหัวคนอื่น Ayaw daw niya makipag-usap doon sa nagtatapon ng ที่มึง pera. ถือไม้กูไง Mm. แค่นั้นจะจบเหรอฮะ Mhm. กูไม่ต้องการคำนั้นจากมึงเลยใช่ไหมมึงคิดว่าเงินแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม ๆ ฉันชดใช้นายต่างหาก แต่กูไม่ต้องการอะ ก็ฉันทำมือถือนายพัง ก็ต้องซื้อเครื่องใหม่ชดใช้ แต่มึงไม่ได้เป็นคนโยนลงพื้นให้รถทับสักหน่อย กูไม่รู้นะว่ามึงถูกเลี้ยงดูมายังไงอะแต่ที่มึงต้องการแค่คำว่าขอโทษด้วยพูดไม่ได้เหรอแค่คำว่าขอโทษอะ แค่นั้นเลย แค่นั้นอะ ขอโทษ อีกที Oo, feel ko ha. Feel ko yung sorry niya. ฉันขอโทษ ก็แค่นั้นแหละมึงจำไว้เลยนะเวลาคนเราทำอะไรผิดอะต้องพูดขอโทษมากูสอนมากูย Eh, กโทษให้มึ paano ง nga เลย yun? อะ Hindi naman pinaranas sa kanya na maliit siya. แล้วก็ที่มึงเอาเงินพาดหัวกูอะ ฉันไม่ได้เอาเงินฟาดหัวนายจริงนะ แต่มึง ฉั ซื้ น อโท แค่ ษ อยากได้เบอร์นายฉันแค่อยากได้เบอร์นาย ก็เลยทำมือถือนายพัง Oh.
ส่วนเบอร์ใหม่นายฉันยังไม่เรียบร้อยแล้ว Oh my gosh, very season 1 yung dating. คือถือให้กูให้ผมแค่เนี้ย ก็ฉัน Ikaw บอกไว้ kasi, pabaya kang bata ka kung ikitinuktukan ko lang naku. บอกว่าอะไร Tagtalo ka. จะไม่ได้แล้วกูโง่อ่ะหรือฟื้นให้หน่อยดิบอกว่าจะจีบนายก็เลยอยากได้เบอร์นาย คนฟอร์มจัดอย่างมึงเนี่ยนะซื้อมือถือให้กูเพราะแค่อยากได้เบอร์กู ก็มันเป็นแค่วิธีเดียวที่ฉันรู้จัก Tama. Yun lang naman yung paraan niya talaga eh. Di ba? Why not be grateful to him? Di ba? กูเอาก็ได้ จะให้ไหมเนี่ย เอามาดิ Padabog pa yan ha. Padabog pa yan. เนี่ยเป็นหนี่ใครอ่ะ ยิ้มอะไรของมึงเนี่ย กลับเข้าร้านได้แล้ว โกโก้ยังกินไม่หมดเลย Hindi pa talaga daw tapos yung kanyang cocoa milk, no? Ito tayo, pagpatuloy natin, diretso tayo sa part number 2. Ito, sino to? Si Tekno at si Job ba yun? Correct me? ทำไมโทรไม่ติดวะเริ่มมากินตรงนี้เฮ้ยพี่กินแล้วอย่าจิ๊กรหัสเกมผมนะละเดี๋ยวกูไม่จิ๊กหรอกแล้วเป็นไรพี่ดูเซ็งๆนะคนเนี้ยก็แค่นั้นดิแม่ไม่รับสายกูมันเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อ๋อว่ะมันมาบอกพี่ว่ามันอ่ะอยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แต่แม่เราไม่มีตังค์แล้วนี่มันหาตังค์ได้เหรอวะแล้วทำไมเปลี่ยนโทรศัพท์มันต้องเปลี่ยนเบอร์ด้วยวะนั่นดิพี่หรือว่าจะมีคนซื้อเครื่องใหม่ให้มันอย่างผมเนี้ยผมก็เพิ่งถอยเครื่องใหม่ให้น้องพยาบาลคนนั้นเองจ้าพี่โนแล้ววันนั้นยังไงนะที่พี่เล่าว่าใครจะเอาตูดพี่โนนะคุยเรื่องอะไรกันอยู่บอกมาเรื่องกูได้ไงเนี่ยBakit ba? Binalikan niya?ก็เติมสิครับ Grabe siya. Ay no. ไอ้แค่ทำไมวันนี้มาเร็วจังเลยวะพี่โน้ยอะไรช่วยผมด้วยอะไรคิดไม่ออกแล้วจริงนะเว้ยพี่สาวพยาบาลคนนั้นน่ะแม่งอย่างขาวอ่ะจอบโอ้โหตานี่โตกับใส่บิ๊กไอมึงก็ไปฟังแต่น้องมึงฟังมึงดูกูด้วยไอ้แชมป์ก็นี่ไงพี่ผมมาเป็นนักบอลอ่ะเขาบอกว่าเขาชอบนักกีฬาดูกูด้วยมึงช่วยกูด้วยกูจะตายแล้วอะไรพี่โนอะไรถ้ามีคนมาจีบอะต้องทำตัวไงวะพี่กูจะไปรู้ไหมเนี่ยมันไม่เคยมาจีบกูซึ่งตัวทีกูได้กับมันละAno daw?ตัวทีกูได้กับมันละOo. เมื่อกี้กูเห็นใครไม่รู้อะเป็นเด็กอินเตอร์มันยืนรอแถวหลังเข้าอะใครอะพี่ไม่รู้อะมันเป็นเด็กอินเตอร์อะมันดูยิงขาวๆ Meron ba? ก็ไม่คุยกับใครเลย Si Tin! แล้วนี่เป็นอะไรของมันวะ เดี๋ยวกันนะพี่โน Si Tin pala yun, no? พี่ได้กับใครนะBa't namumutla ka? ก็ได้เวลาซ้อม
กูเปลี่ยนเสื้อก่อนต้องซ้อมนะเจอกัน Ba't namumutla ka? โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้นะเร็วชิบเป๋งเลย Ay, naku. ไป Putlaing bata ka na naman, ah. มาทำไมเนี่ย ฉันมาทำคะแนน คะแนนอะไรวะเตะบอ Ano ล daw? I'm here to ฉันมาทำคะแนน score some points. คะแน Okay. นอะไรวะเตะบอลเนาะก็ไม่เตะนี่อ๋อจะมาทำคะแนนกับกัปตันทีมกู ตอนนี้นักฟุตบอลเต็มว่ะไม่รับคนเพิ่ม นายรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร ไม่รู้สักหน่อย Puntos sa pagmamahal to. รู้เรื่องเลย หน้าแดงนะ Gusto niya manghalik. ใครหน้าแดงกูไม่ได้เขินด้วย ไม่เขินก็ไม่เขิน ซื้อมาให้ฉันรู้ว่านายซื้อไม่ได้ด้วยเงิน แต่ถ้าแค่ขนมคงรับไปได้ใช่ไหม ถ้าแค่ขนมก็โหคนน่ากินอ่ะมึง ดูดิ Kamu. หน้าปากแล้วไอ้แคท Kamu. Marupok ka talaga pag pagkain. Wow! Biglang halik. ขนมบอกแล้วไง ฉันมาทำคะแนน So, ibig sabihin nun, bayad na siya sa utang niya. Kagaling naman. ทำไมต้องโดนจูบแล้ววะแล้วทำไมใจกูต้องเต้นรัวขนาดนี้เนี่ย Mm. ไม่กินน่ะดูดิกินไหนก่อนดีวะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ Diba? Marupok ka rin eh. Pag pagkain ng usapan, rumurupok ang tao eh. Alam na this. ผมเลือกทุกอย่างเองกับมือเลยนะหวังว่าพี่จะชอบนะครับ Ano daw? I choose? ผมเลือกทุกอย่างเองกับมือเลยนะ Mm. พี่จะชอบนะครับพี่โน ถ้าพี่ชอบแบบดุดันร้อนแรงก็กินเบนโตะ Mm-hmm. แต่ถ้าพี่ชอบแบบอ่อนโยนก็กินเจเล่ไวต้าบินะครับ Para may pang food support. คิดถึงนะครับ รู้ว่าพี่โนยังไม่อยากเจอผม แต่ผมคิดถึงพี่นะ โอ้ยเด็กบ้า Pero alam nyo, pangalawang beses na to may bata na naman pong may pangalawang bata na po na na nagiging marupok ng dahil lamang sa pagkain. Tuloy tayo.ฮัลโหลมึงโทรมาทำไมเนี่ย โทรคุยง่ายกว่า พิมพ์คุยก็ง่ายเว้ยกูกดจะพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย ชอบโทรศัพท์ใหม่ไหม โหโคตรชอบเลยมึงไวกว่าเครื่องเก่ากูอีก
เล่นเกมโคตรลื่นนี่กูไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะเนี่ยที่มึงบังเอิญทำมือถือกูหล่นบนถนนน่ะบังเอิญใช่โคตรบังเอิญเลยแล้วยังโชคดีที่มึงยอมให้กูผ่อนด้วยกูไม่มีตังค์3-4 หมื่นจ่ายมึงทีเดียวหรอกไปมามึงก็คนดีเหมือนกันนะเนี่ยไอตินแล้วฉันดีพอจะจีบนายได้หรือยังแคน Hindi siya makasagot. แค่ตอบมาว่าได้หรือไม่ได้ก็กูไม่รู้นี่ว่ารู้แค่ไม่ได้ขนลุกที่มึงจะจีบกูงั้นฉันจะเอาจริงแล้วนะไม่รู้เว้ยกูง่วงแล้วแค่นี้นะ Ito naman, nakauwi na sa bahay, hindi pa nagpapalit ng damit. ฉันจะเอาจริงจริงๆนะ But at least you have that kind of your personal assurance. Paano naman si Kan? Hindi ba? O ito na ulit tayo kay A.กูจะไปซื้อของเซเว่นไปด้วยปะกูไปด้วยฮัลโหลตาสวัสดีครับพี่ตั้มเป็นไงบ้างเนี่ยก็ดีอยู่ครับผมช่วงนี้ก็เพิ่งเปิดเทอมเลยอะยุ่งนิดหน่อยแล้วท่านเป็นไงบ้างครับก็ดีนะช่วงนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะแต่งเพลงอะไรดีอะแต่งเพลงเดี๋ยวนี้เป็นศิลปินแล้วเหรอเนี่ยเพลงเหรอแต่งถึงไหนแล้วบ้างอะครับยังไม่รู้เลยว่าจะแต่งแนวไหนอะยังคิดไม่ออกเลยงั้นตาว่าช่วงนี้ก็เพลงรักไหมน่าจะกำลังโอเคเลยเพลงรักเหรอAng cute ni Tar ไม่รู้สิแล้วนี่ตาทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อพอดีตาก็นี่แหละนั่งทำรายงานทั่วไปนั่งอ่านแบบพวกบทความต่างๆครับเอาไปทำรายงานแล้วก็สักแปลว่าเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วครับทางนั้นเป็นไงบ้างอ่ะอากาศเริ่มเย็นขึ้นบ้างไหมก็ประเทศไทยอ่ะร้อนก็ร้อนอย่างนั้นแหละ ยังไงก็ถ้ามีโอกาสอ่ะมาเที่ยวหาตาบ้างนะว่าแต่ตาจะกลับเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่แน่ใจเลยอะครับแต่ถ้ายังไงมีช่วงว่างๆหรือว่าฮอลิเดย์หยุดยาวๆอย่างไงตาแวะกลับไปหานะครับฝากความคิดถึงพ่อแม่ด้วยนะถ้ากลับมาคราวนี้เนี่ยพี่จะได้กินขนมฟิล์มตาไหมเนี่ยรับรองได้กินแน่นอนครับเพราะว่าตาก็ได้เรียนคลาสขนมแล้วปีนี้ก็น่าจะโอเคกว่าครั้งที่แล้วมั้งที่เรื่องหยุดยาวใช่ไหมใช่ถ้างั้นพี่ไม่กลัวแล้วดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวตาไปอาบน้ำแล้วก็นอนเลยละกันฝันดีครับโอเคงั้นฝันดีนะNasa LDR ang kanilang storya, no? Okay. กูเบื่อพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปกับคุณแม่ไม่เอาอ่ะคุณยายจู้จี้น้องภูไม่ชอบอยู่กับพ่อมากกว่าแต่น้องภูบอกว่าเบื่อพ่อเล่านิทานให้น้องภูฟังหน่อยพ่อทำงานอยู่นะมันมืดแล้วพ่อต้องพักพ่อห้ามทำงานพักงั้นแสดงว่าพ่อก็ไม่ต้องเล่านิทานให้ภูผาฟังใช่ไหมไม่เอาพ่อต้องเล่านิทานให้น้องภูฟังงั้นเอาเรื่องพี่น้อง2 คนดีไหมไม่เอาไม่น่าตื่นเต้นเลยHala, ayaw niya. Kayo yung dalawa eh. 1 คนรับใช้
ไม่เห็นน่าสนุกเลย Hindi siya natutuwa. Eh, bigyan mo na ibang kwento. ให้มันมาแล้ว Mm. มีพี่น้องสองคน Hindi nga siya natutuwa sa storyang yun. ต้องการแก้แค้นทุกคน ส่วนน้องชายก็เป็นเด็กดื้อถูกเลี้ยงตามใจจนเสียคน Mm. แต่พี่ชายเองนั่นแหละที่ตั้งใจเลี้ยงน้องชายให้เสียคนให้เป็นคนนิสัยไม่ดีไม่มีใครรักจนกระทั่งวันหนึ่ง แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน แกเป็นแค่คนใช้ ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน Sino yung servant? คุณตินพูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะครับ ถ้าคุณดูนมา Oh ได้ยิ my นก็คง gosh. ไม่ชอบ Si S yung gumaganap ng servant, ha? ฉันพูดแบบนี้แค่กับคนใช้อย่างพวกแก แกไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้ฉันทำหรือไม่ทำอะไร ได้ยินไหม Ah, ดี งั้นหลบ ay shoot. คุณรสาสั่งไว้ไม่ให้คุณตินออกไปข้างนอกครับ หลบไป ไม่ได้ครับคุณตินรอคุณตุนกลับมาก่อนเถอะนะครับ หลบ ฉันจะไปเอาเรื่องพวกที่กล้าด่าพี่ตุล ไม่ได้ครับคุณตินคุณรสาสั่งมาให้คุณตินก่อเรื่องอีก แต่พวกมันด่าพี่ตุล ยังไงก็ไม่ได้ครับ แกต้องฟังแค่คำสั่งของพี่ตุล ไม่ใช่แม่ ฉันจะไปฟ้องพี่ตุล ได้ครับ ถ้าทำให้คุณตินสบายใจก็บอกคุณตุนได้เลยครับ Ay! Oh shoot! Grabe ka! Oh my ไม่ gosh! ได้ตั้งใจนะ Pero ginawa mo. เกิดอะไรขึ้น มันเอาหน้าเข้ามาเอง ตินไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กูปากอยู่นี้ติน Nako! ความเอาแต่ใจของน้องชายทำให้พี่ชายทนไม่ไหว แล้วไงต่อ น้องชายโดนทำโทษไหม โดนทำโทษสิครับ น้องภูจำไว้นะว่าอย่าเป็นเหมือนเด็กไม่ดีคนนั้น น้องภูเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีจริงๆนะ น้องภูไม่เหมือนน้องชายหรอกนิสัยไม่ดี Nako. ใช่ เด็กนิสัยไม่ดีต้องโดนลงโทษ เด็กนิสัยไม่ดี ไม่มีใครต้องการ Nako! ทำไมไม่บอกไปด้วยว่าใครเป็นคนสอนเรื่องเร็วๆให้น้องชายใครเป็นคนที่ทำให้น้องชายไม่มีคนคบบอกไปดิ พ่อ อาตินอย่าทำพ่อนะ Siyempre wala siyang magagawa dun eh. Oo, wala siyang magagawa dito kay ต้องพูดจำไว้นะครับ kay Fufa. จะเป็นเหมือนพี่ชายหรือน้องชายจะเป็นปีศาจในคาบเทวดา หรือว่าจะเป็นคนโง่ที่ต้องถูกหลอกซ้ำซากเข้าใจไหมครับ Basta may something unresolved pa dito eh. อาตินน่ากลัว ไม่เป็นไรนะครับอาตินคงเหนื่อย Tapos narinig pa niya yung kwento mo. Sino ka hindi matitrigger dun, di ba? น้องภูจำไว้นะครับ อย่าเป็นแบบพี่น้องสองคนนั้น โดยเฉพาะพี่ชายคนที่ชดใช้กรรมของตัวเอง So siya yung tinutukoy niya. Tinutukoy niya yung sarili niya. Yung unresolved na yun, hindi pa niya nagagawang aminin yun eh. That is towards his, I don't know if that was his love for Gonhin. Oh shoot. อ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่าKasi itong kay Tul at saka kay Gonhin, di ba parang meron silang yung sinasabi nga nung kapatid, di ba, ni Tin? I mean, na si Tin mismo, di ba, na parang meron personal relationship. Di ba? At saka alam mo, sa buong 2 seasons, pangalawang beses mo nang hindi nagtatanggal ng damit dyan. Para lang maligo, pambihira ka. Sabi ng NS team dito, ilang beses na yan. Oo, totoo yun. Ilang beses na yan. Ay nako, ang struggle ng yung struggle niya yun, no? At saka ano rin sa kanya to, no? Parang masyadong ano rin talaga to, no? Masyado rin talagang on a trigger note, no? Yung experience din talaga. Kasi, alam mo yun, it is just the greater, parang greater advice na lang din para dun sa kay Fufa, no? Na wag ka na lang maging katulad ng dalawang kapatid. Kasi, parehong may red flag kasi. Well, normally in this life, 'di ba, meron talaga sa atin na normal na talaga yung mga ganung red flags. Pero at hindi naman talaga nawawala yung mga ganung red flags 'di ba? Unless you did it on a not just on a purpose, no? O yung parang ginagawa mo lang dahil sa purpose mo, kundi yung talagang kailangan talaga may necessary action dapat diyan 'di ba? Dapat meron diyang necessary action na na kinakailangan talaga, 'di ba? Magpatuloy tayo sa kwento.เฮ้ยอีกแล้วนะกูยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยมึงจะโทรมาทำไมเนี่ยถ้าฉันเล่าอะไรให้นายฟังสักอย่างนายจะเชื่อฉันไหมเชื่อดิก็มึงเป็นเพื่อนกูมึงพูดอะไรกูก็เชื่ออยู่แล้วฉันเคยคิดว่าพี่ชายคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉันพี่ชายคือทุกอย่างที่ฉันมี
ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรฉันก็เชื่อเขาเคยบอกว่าพ่อแม่ไม่รักฉันเชื่อทุกอย่างเชื่อแม้กระทั่งคำโกหกที่บอกว่าจะมาช่วยฉันตอนที่ฉันถูกยัดข้อหาเล่นยาฮะอะไรนะ That was mentioned on season 1. ฉันถูกเลี้ยงดูมาแบบเอาแต่ใจนิสัยเสียแล้วเด็กนิสัยเสียก็ต้องถูกส่งไปเรียนต่อเมืองนอกฉันทั้งปาร์ตี้ทั้งเที่ยวแล้วก็โดนจับข้อหาเล่นยาทั้งที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านั่นมันเป็นปาร์ตี้ยาฉันหนังสือเล่นข่าวขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งไฮโซพี่ยาถูกจับต่างแดนพี่ชายฉันบอกว่าจะช่วยฉันแต่จริงๆแล้วก็อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเขาเกลียดฉันเขาอยากให้ฉันตายเขาจะเอาทุกอย่างไปจากฉันBirang to, nangangati naman yung ilong ko. Tin,มึงอยู่ไหนอะไรนะ ไอ้ตินกูถามว่าบ้านมึงอยู่ไหนกูจะไปหามึงกูจะไปต่อยหน้าพี่ชายมึงว่าไงมึงอยู่ไหนมึงบอกกูมาดิวะฉันขอไปหาได้ไหมทำไมจะไม่ได้อ่ะAyos ka muna ng itsura mo. Ayos ang itsura muna. Kasi, ti man ka pala mo wa? Iniwanan siya nung umalis yung aso bigla. Pero sa bagay, alam nyo, masakit din talaga. Yun yung bubog niya eh. Diba? Na, alam mo, natutunan ko yung salitang, natutunan ko yung definition ng personal na bubog. Diba? Dun sa napanood ko sa, sa isang talk show. Diba? Na, ang bawat isa daw talaga sa atin ay may ganong klase ng bubog. So, ibig sabihin nun, lahat tayo, syempre, hindi pwedeng hindi nawawala ng bubog sa buhay. Ang tanong, kaya ba nating lampasan yung mga ganong personal na bubog? Yun yung mga tanong eh. Diba? Sa kwento ni Tin, I know that we are now going through to the nearest possible time na magko-commentary na tayo rin. So kung sa kanya ito'y isang personal na bubog, paano niya nagagawang panghawakan o paano niya nahahandle yung mga ganong klase ng sitwasyon? Napakahirap kaya to. 'Di ba? Napakahirap i-handle yung personal mong bubog. 'Di ba? Kasi sa case niya walang tumulong sa kanya eh. Walang tumulong sa kanya hindi siya tinulungan ng kanyang kapatid eh. In other words, trinaydor lang siya ng kanyang kapatid. Winalangya siya ng kanyang kapatid. At yun yung pinakamasakit. 'Di ba? Kaya yun yung pinakamalaking bubog eh. Paano ka
At saka 'di ba sinabi niya na he want me dead. Parang in other words, in other sa Tagalog, gusto niya akong mamatay. Yun yung gustong mangyari, 'di ba? Which is sa case na yun, masasabi din talaga natin. Actually nabanggit ko to nung season 1 'di ba? Nung season 1 ng LBC na kung gusto palang patayin, ba't hindi na lang sinaksak? Bakit inabot pa sa ganun? 'Di ba? Yun palang gusto mo mangyari. Kahit alam nating magandang buhay na niya. Maganda na yung buhay niya. Winalang-ya lang talaga ni Tul. Parang ano lang siya, ginago lang siya. 'Di ba? Bakit hindi mo pa ginarote? Bakit hindi mo pa sinaksak ng matino? 'Di ba? Alam niyo may maririnig akong ganito. O may bababasa akong ganito. Kasi pag sinaksak wala nang tin sa karakter. 'Di ba? Pag sinaksak yan si Tin, wala na siya sa kwento. 'Di ba? Totoo naman. 'Di ba? Talagang minsan ang pangako ng pagtulong ay may kapalit na pagtatraidor o may kabaliktarang pagtatraidor. So wag maniniwala sa mga sabi-sabi na papaniwalaan nyo na tutulungan kita. Ang tanong, yung bang sinabi mo was from left to right o from left to up? 'Di ba? Kasi kailangan kung maririnig mo from your left, aakyat yan sa utak mo, 'di ba? Para maalala mo na may kailangan kang tulungan. 'Di ba? Tuloy natin ang kwento. Triggering yun Siya sa dito siya. Kusya mo. At dito na muna natin tatapusin ang mga naging tagpo nga syempre dito sa episode na ito. Kaya guys, maraming salamat po, antabayanan natin. Putulin muna natin dito dahil alam niyo yun, kasi kaya nga 'di ba parang sabihin man natin na kasi alam niyo ba sa totoo lang karamihan din talaga sa atin hindi na naniniwala sa pagtulong. Kasi yung pagtulong na yun, may hinihingi daw na kapalit Totoo yun. Kaya nga sabi ko, paano ka ba tutulong nang walang hinihinging kapalit? Yung bukal sa puso dapat. 'Di ba? Paano ka tutulong sa taong nangangailangan na hindi humihingi ng kapalit? 'Di ba? Kasi may mga tao, 'di ba? Actually, not just in this year kundi matagal na nung nauuso na yung mga camera functions na tinatawag. 'Di ba? Alam niyo 'yun, may parang kailangan mong tumulong. Pero kailangan may proof ka ba? Kailangan ba talaga may proof ka na may tinulungan kang tao? Dapat wala. Basta kung bukal sa puso mo at hindi mo ginagamit yung mga lente ng camera, 'di ba? Papapatunayan mong bukal sa puso yun Or kung tahimik ka lang na tumutulong, 'di ba yun yung lagi sinasabi daw, kapag humihingi ka ng tulong, dapat palihim mong ibinibigay ang tulong, hindi binibigay na may kapalit na may kasamang lente. 'Di ba? By the way, highway. Ipagpapatuloy na lamang po natin yan sa susunod na video sa pagpapatuloy ng mga emosyong ibinubuhos ngayon
Nitin. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Fulfill your promise, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe. And bye!